ายการฟินปากจะนำคุณกลับไปลิ้มรสของว่างสุดโปรดในวัยเด็กนั่นก็คือโรลสวิสรสวานิลาซึ่งเป็นเค้กฟองน้ำที่ทำจากไข่น้ำตาลกลิ่นวานิลาแป้งและเนยและนำไปผสมช็อกโกแลตนิดหน่อยของว่างรสชาติเข้มข้นจนอดใจไม่ไหวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่รักของหวานทุกคนอย่ามัวเสียเวลาอีกเลยมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ายการฟินปากจะแสดงการทำช็อกโกแลตชีสเค้ก3ชั้นแบบไม่ต้องอบด้วยส่วนผสมง่ายๆชีสเค้กที่เข้มข้นและหวานมันชิ้นนี้เต็มไปด้วยกันนาชช็อกโกแลตผงโกโก้และถั่วพิสตาชิโอเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าบราวนี่ช็อกโกแลตมูสชิ้นนี้เป็นการผสมกันระหว่างบราวนี่ช็อกโกแลตและมูสช็อกโกแลตที่แสนจะสมบูรณ์แบบจนกลายเป็นของว่างที่ยั่วยวนใจเป็นอย่างยิ่งคุณต้องการเพียงแค่ไข่กลิ่นวานิลาเนยช็อกโกแลตชิพวิปปิ้งครีมและน้ำตาลไอซิ่งเท่านั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหม
เรามาส่งต่อความรักด้วยเค้กกันเถอะรายการฟินปากขอเสนอดริปเค้กช็อกโกแลตที่ระเบิดความอร่อยของช็อกโกแลตอันประกอบไปด้วยเค้กช็อกโกแลตที่ชุ่มฉ่ำครีมเนยช็อกโกแลตและกานาชช็อกโกแลตที่เคลือบเงาแถมโรยด้วยช็อกโกแลตที่คุณโปรดปรานซึ่งจะเป็นเค้กช็อกโกแลตในฝันของคนรักช็อกโกแลตทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่า รายการฟินปากขอเสนอชีสเค้กน้ำผึ้งรสเข้มข้นหวานมันไร้เจลาตินโดยไม่ต้องอบเป็นชีสเค้กแบบชั้นๆที่ประดับด้วยรังผึ้งอย่างสวยงามเพียงแค่มีผงวุ้นน้ำผึ้งน้ำตาลครีมชีสและวิปปิ้งครีมมาเริ่มทำกันเลย